สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะมากินอันน้ำกันจ้ามื้อนี้ปุ้ยได้กะเพราเห็ดจ้าเป็นกะเพราเห็ดเผิ่งหวานนะจ้ากับไข่ดาวเฮามาลองกันเลยจ้ามื้อนี้หนูปุ้ยพยายามอยากจะไปเก็บเห็ดแต่ว่าเห็ดหลายเต็มตู้เลยต้องกินเห็ดหลายจ้าช่วงเนี้ยขอใจส่วนสมซะเด้อเนี่ยไข่ดาวอ่ะมันต้องแบบนี้เลยแบบเยิ้มๆคือจังเข้าแบบกินกับเพราเลยแบบนี้ไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้เลยจ้ะกะเพราเห็ดพึ่งหวานจ้ะเนี่ยมันยำแบบกึดๆดีไหมเห็ดพึ่งหวานนี่โอ้คำใหญ่ๆไปเลยนี่มั้งแบบไข่ดาวเยิ้มๆ
ำใหญ่ๆเลยอืมอืมกับแตงกวาเขาสุดนี่อืมไผ่บ่เคยลองนะจ๊ะเมนูนี่กะเพราเห็ดพึ่งหวานจะแซ่บอืม